Defender วิธีการตรวจสอบจากเทคโนโลยีเฉพาะของ Visco Defender ใช้วิธีแยกความแตกต่างของรูปภาพแยกความแตกต่างโดยวิเคราะห์จุดต่างระหว่างรูปแบบตัวอย่างกับชิ้นงานเป้าหมายวิธีการนี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อยกระดับประสิทธิภาพในการตรวจสอบเพียงเก็บบันทึกภาพตัวอย่างชิ้นงานดีหลายๆรูปแบบไว้ในระบบจะตรวจจับคุณสมบัติต่างๆในชิ้นงานดีเพื่อช่วยให้ขั้นตอนการตรวจสอบแม่นยำยิ่งขึ้น Defender ช่วยตรวจจับตำหนิภายนอกทั้งรอยขูดขีดคราบสกปรกและสิ่งแปลกปลอมเหมาะสำหรับอุตสาหกรรมหลากหลายสาขากาโซฮิโตสุจิวิสโคเทคโนโลยีไทยแลนด์